ปรุงรสตามใจชอบนะครับรสเยอะๆเขาบอกมันจะอร่อยนะครับใบกะเพรานะครับอันเสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับสีสันก็จะประมาณนี้นะครับผมถูกแล้วนะครับ